ได้ช็อตเด็ดด้วย โอ้โหได้ช็อตเด็ดอาจารย์โอ๊โอ้ง่ายเลยโอ้โหได้ช็อตเด็ดอาจารย์โอ๊ตอนเด็ดอาจารย์โอ๊แล้ว
ก่งได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วเนี่ยมาถึงเนี่ยอยู่นิ่งๆครับมันไหลไม่รอดไม่ลงไปขึ้นใหม่เหรอ ไปขึ้นไปเลยขึ้นคานกันเดี๋ยวฟังก่อนดันรถมันเอียง ดันหรือเปล่าเนี่ยไม่สตาร์ทอ่ะสตาร์ทไม่ติดเอาโอ้โหขาเกียร์หรือเปล่าทำไมมันหนักขนาดนั้นไปหมดแล้วได้แล้วขึ้นมาไหมขึ้นไหมไม่ช่วยแล้วช่วยไป2 รอบแล้วกำเบรกมืออีกแล้วกำเบรกหน้าอีกแล้วโอ้ง่ายจัง
ข้างหน้าจะเลี้ยวซ้ายเด้อ
ได้ช็อตเด็ดด้วย เก็บดิเฮ้ยขึ้นไม่ได้แล้วนะขวางเต็มไปหมด หน้ากระโดดนะกะมาตัดเข้าหัวรถก้มหัวรถ ขี่ขึ้นเลย เลยค่อยๆค่อยๆไปเร่งๆเลยเดี๋ยวเร่งแรงเลี้ยงซ้ายไว้เลี้ยงซ้ายไว้โน นี่แหละครับโดยแผนที่เอ้ยต้องจูงลงทำไม ขี่คล่อมเลย เอาละเอาเลยขาไม่ทันแล้ว ตั้งหลักก่อน ขี่ไม่ได้ต้องอาศัยล่อง อ้าวรถมีไม่ขี่มาจูงลงเลย ขี่ลงไงเขาขวางอยู่นี่ เ
ด้วยติดอาจารย์โอ